อะไรที่ทำอยู่ก็ทำต่อไปแต่ว่าให้เหมือนกับว่ามีสม่ำเสมอมีแบบแผนที่แบบชัดเจนขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นบางทีมันเหมือนกับเราจะไปที่จุดเรารู้จุดปลายเนี่ยแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องชัดเจนในเส้นทางที่เราอยากไปด้วยนะครับผมในชีวิตประจำวันว่าเราควรจะทำอะไรเพื่อไปถึงตรงนั้นแล้วก็พยายาม stick to plan เอาไว้ให้ได้มากๆอะไรแบบนี้ครับน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่าแล้วก็เดินหน้าต่อไปเหมือนเดิมสวัสดีครับผมกระทิงนะครับเป็นนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นมือกีตาร์แต่งเพลงในสไตล์ซินเมติกกีตาร์ครับผมตอนนี้แหละครับก็รู้สึกแฮปปี้นะครับจริงๆก็แฮปปี้ทุกช่วงเวลาอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมีสีสันอะไรอย่างเงี้ยผมแต่จริงๆก็ผมคิดว่าความรู้สึกพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่เป็นตัวผมแล้วก็รู้สึกตลอดเวลานั่นแหละครับมีชีวิตชีวาเพียงแค่เหตุผลมันอาจจะต่างไปอย่างเช่นตอนนี้เราทำเพลงเราเริ่มเดินทางในสายศิลปินอะไรเงี้ยแล้วเรามีผลงานใหม่ๆออกมามันก็รู้สึกดีที่ได้สร้างสรรค์แล้วก็รู้สึกแบบอินสปายมีอินสปายให้ตัวเองได้ทำผลงานมาผลงานหนึ่งได้เห็นผลลัพธ์ของมันเลยครับผมแล้วก็รู้สึกมีพลังรู้สึกแฮปปี้ที่แบบได้เห็นผลลัพธ์ของมันงอกเงยอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันมีสุภาษิตจีนคำหนึ่งที่ผมชอบที่เขาบอกว่าเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือผมคิดว่ามันเป็นคำที่แบบจบคือแอพพลายได้กับทุกเรื่องการงานชีวิตอะไรเงี้ยก็คือมันชีวิตคนมันต้องเดินหน้าเรามองกลับไปข้างหลังไม่ได้เรามาจมอยู่ความรู้สึกไม่ดีพวกนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่บริบทของงานแต่ว่าหลักๆเนี่ยสมมุติถ้าเราพูดถึงเรื่องงานเนาะมันก็จะมีเรื่องการทำงานให้เสร็จกับการทำงานให้ดีก็ผมคิดว่าโจทย์แรกก็คือเราต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับผมถ้าเราสามารถเสร็จและดีได้ด้วยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีซึ่งเรื่องคำว่าดีเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเรื่องมาตรฐานอาจจะเป็นมาตรฐานของเจ้านายเราหรือของตัวเราตั้งไว้กับตัวเราเองที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องตรงนั้นก็จะมีความแอบสแตรกกว่าหน่อยในเรื่องคำว่าทำงานดีเนี่ยบางทีอาจจะเป็นผลตอบรับจากคนอื่นแต่บางทีมันอาจจะจบที่ตัวเราเองเราพอใจเราแฮปปี้ก็คือโอเคแล้วผมคิดว่าก็ถ้าจากแบบภายนอกมองภายนอกก็น่าจะเป็นคนที่ดูมีพลังเยอะอะไรอย่างนี้ละมั้งครับดูแบบแข็งแรงดุดันลุยๆคือคาแรคเตอร์แบบดูเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นมาหน่อยก็คือจริงๆเราก็เป็นคนที่มีความเรียกว่ายังไงดีล่ะเรียกว่ามีความอ่อนโยนลึกๆอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะคอนทราสต์กับตัวข้างนอกของเราแต่จริงๆผมคิดว่ามันก็ไม่ได้คอนทราสต์หรอกมันก็เป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนก็มีอยู่แล้วเราก็อาจจะสวมหมวกหลายๆใบแล้วเราก็มีตัวตนจุดเด่นของเรา 2-3 ตัวต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องประมาณนี้แต่ว่าในมุมของการทำเพลงเราก็จะใส่ความอ่อนโยนละเอียดอ่อนพวกนี้เข้าไปด้วยแล้วก็จะพยายามทำเพลงให้มันลึกซึ้งก็คือต่อให้เพลงมันจะฟังดูเหมือนกับเป็นนักสู้ขนาดไหนอะไรครับผมมันก็อาจจะมีโน้ตเมโลดี้บางอย่างหรือบางทีอาจจะเป็นการเรียบเรียงเครื่องดนตรีบางเครื่องในนั้นที่ให้มันมีความสลัดสลวยแล้วก็ให้มันเหมือนกับทำให้เพลงมันซอฟต์ขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็จะมีความคือผมเป็นคนชอบประวัติศาสตร์แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมศึกษาแล้วเห็นจากคนในประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือคนที่เขาสามารถไป achieve อะไรใหญ่ๆได้เนี่ยคนพวกนี้เขาจะมีเทรดอย่างหนึ่งคือการกล้าได้กล้าเสียมันก็เลยทำให้บางครั้งต่อให้ผมจะรู้สึกว่ามันดูเป็นไปไม่ได้หรือมันดูยากดูอะไรเงี้ยเราก็ต้องไม่เอาความคิดพวกนี้มาหยุดตัวเองอะไรเงี้ยผมถอยหลังกลับบ้างไหมคิดว่าอาจจะไม่มีแต่อาจจะเป็นในเรื่องของอาจจะมีความรู้สึกหลงทางบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเคยผ่านมาบ้างซึ่งในมุมนี้มันก็อาจจะเหมือนกับอาจจะดูเหมือนกับว่าอาจจะไม่เชิงถอยหลังแต่อาจจะเป็นการเหมือนกับหยุดชะงักหรือเหมือนโดนแช่แข็งไปอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็อาจจะต้องมาทบทวนชีวิตว่าเรากำลังเดินอยู่ในเส้นทางไหนอยากจะไปในเส้นทางนี้หรือเปล่าอะไรมันจะเป็นในฟีลนั้นครับผมคือผมคิดว่าในชีวิตจริงๆทุกวันนะครับของพวกเราทุกคนเราต้องตัดสินใจตลอดอยู่แล้วเราต้องตัดสินใจเยอะมากด้วยในทุกๆวันแล้วบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราเลือกทำมันเนี่ยเช่นแบบเราเลือกที่จะไปทานอาหารร้านนี้มันดีกว่าร้านนี้หรือเปล่าหรือเราเลือกที่จะซื้อของตรงเนี้ยแล้วเราไม่ประหยัดเงินในส่วนเนี้ยมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือเราควรจะประหยัดมันจะต้องตัดสินใจเรื่องพวกนี้ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าผมคิดว่า mindset ที่ช่วยเนี่ยในเรื่องของการทำให้เราไม่หลงทางหรืออย่างน้อยก็คือถ้าเราไม่จมอยู่กับความรู้สึกหลงทางอะไรเงี้ยนานก็คือเรื่องที่ว่าเราตระหนักรู้ว่าเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีผลที่ตามมาแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันยอมรับมันให้ได้เลยครับเพราะว่ามันคือปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องเหมือนที่บอกว่าต้องเดินหน้าต่อไปเราจะไม่มีถอยหลังเลยครับมันก็เลย
เป็นอะไรที่ถ้าตัดสินใจไปแล้วก็ต้องรับผลที่ตามมาให้ได้ถ้าเราไม่ชอบผลที่ตามมาก็ต้องพยายามเปลี่ยนต่อจากนี้แต่ไม่ใช่ไปเปลี่ยนก่อนหน้านี้เพราะมันตัดสินใจไปแล้วเส้นทางผมก็จริงๆก็เป็นคนชอบดนตรีก็ได้เล่นเปียโนมาตั้งแต่แรกเราชอบฟังเพลงแต่เรายังไม่ได้เคยคิดอยากจะเป็นนักดนตรีจนเราได้ไปฟังเพลงล็อกพอฟังเพลงล็อกได้เห็นแบบDVD คอนเสิร์ตตอนนั้นฟังวงสกอร์เปียนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเขาเท่ดีมันดูบ้าระห่ำดีเราเลยรู้สึกว่าอยากเล่นกีตาร์แล้วอยากจะมาเป็นนักดนตรีแล้วก็ฝึกฝนตัวเองมาเรื่อยๆแล้วพอด้วยความเป็นนักดนตรีนะครับมันก็จะพยายามที่จะทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองชาเลนจ์ตัวเองไปเรื่อยๆแล้วเราอยู่กับล็อกกับเมทัลเนี่ยมาทั้งชีวิตแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะไปเรียนต่างประเทศแล้วอยากจะไปเรียนแจ๊สอยากจะไปเหมือนกับเปิดโลกตัวเองเปิดหูตัวเองให้กับสไตล์ใหม่ๆแล้วก็เพื่อที่จะเอามาเป็นส่วนผสมในการทำเพลงของเราในอนาคตเราก็เลยตั้งใจที่จะไปเรียนต่างประเทศเพื่อไปเรียนแจ๊สตอนนั้นก็ได้ทุนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยBerklee College of Music ครับแต่พอเราไปแล้วเนี่ยเรากลับไปรู้จักsoundtrack หรือที่เขาเรียกกันว่าฟิล์มสกอร์ริงก็คือการแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ผมรู้สึกว่าสไตล์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันทัชคนนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าศาสตร์เนี่ยน่าสนใจเราก็เลยไปศึกษาต่อในด้านแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์แต่การเล่นกีตาร์เราก็ยังเล่นอยู่แล้วครับผมมันก็อาจจะเปรียบเทียบได้เหมือนกับว่าการเล่นกีตาร์เนี่ยคือความบู๊ในตัวเราแล้วก็ความแต่งเพลงเนี่ยมันเป็นการใช้ความคิดมันเป็นในเชิงของบุญอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็เอามารวมกันแล้วก็คิดว่าเราจะทำยังไงดีใช้สกิล2ด้านนี้มาผลิตผลงานของตัวเองในฐานะศิลปินก็เลยเกิดเป็นการเอาออร์เคสตรากับกีตาร์เนี่ยมารวมกันเป็นซีนิเมติกกีตาร์มาเป็นสไตล์เราครับผมคิดว่าตัวตนก็เจอแล้วก็ชัดแล้วแต่ว่าในเรื่องของที่ว่าจะต้อง develop ต่ออะไรเงี้ยมันก็ยังมีอยู่ยังมีเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนกับที่เขาบอกแหละว่าการศึกษามันตลอดชีวิตแบบเราเป็นนักเรียนตลอดชีวิตแล้วยิ่งถ้าเราเรียนดนตรีอย่างเงี้ยครับมันก็ยิ่งชัดเจนเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่เหมือนกับไม่สิ้นสุดแล้วเราไม่สามารถที่จะเก่งทุกแนวได้แต่ว่ายิ่งเราเปิดใจและศึกษาพวกเนี้ยมันก็จะเหมือนทำให้เรามีวัตถุดิบซึมซับเล็กๆน้อยๆจากตรงนู้นจากตรงนี้มาเสริมตัวตนเราต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆผมคิดว่ามันเจออยู่แล้วครับแต่ด้วยความที่ว่าพอเราเป็นคนแบบนี้วิธีการสื่อสารมันเลยอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นด้านบวกซะมากกว่าแต่ว่าเจอในที่นี้ก็คือมันก็มีแรงกดดันนะครับผมอันแรกคือการที่เรากดดันตัวเองผลลัพธ์บางอย่างที่งอกเงยมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้ซึ่งผมก็เลยยังถือว่าตัวเองเนี่ยก็ยังอยู่บนเส้นทางอยู่ยังต้องสู้อยู่อีกเยอะยังมีอีกยังต้องเหมือนเส้นทางอย่างอีกยาวไกลประมาณนี้ครับผมแล้วมันก็มีแรงกดดันจากคนรอบตัวเราด้วยบางทีก็อาจจะจากแฟนคลับที่เขาอยากจะฟังเพลงของเราอยากเห็นเพลงของเราในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็เรื่องพวกนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่แบบสุดท้ายเราก็เป็นศิลปินเนาะเราก็จะต้องรวบรวมคอมเมนต์หรืออะไรพวกเนี้ยบางอย่างมาแล้วก็ต้องตัดสินใจว่าอะไรที่เราจะเลือกใช้อะไรเงี้ยผมเพื่อที่จะแบบมาเสริมงานของเราให้มันดีขึ้นแล้วก็หรือว่าเราจะเดินต่อไปในชีวิตยังไงนะครับผมมันก็มีแรงกดดันอยู่ผมคิดว่ามันอยู่ที่ว่ามันเป็นแรงกดดันแบบไหนครับผมถ้ามันเป็นอะไรที่เราแก้ได้ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเราหรือจากคนรอบตัวหรือจากสถานการณ์เนี่ยเราก็แก้แล้วก็เดินหน้าต่อแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่แก้ไม่ได้เราก็แค่ต้องเดินหน้าต่ออย่างเดียวเพราะมันยังแก้ในณเวลานี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างตรงไปตรงมามากเลยก็ปล่อยมา3ซิงเกิลครับผมก็มีแฟนคลับในสายของเราก็เป็นที่รู้จักก็คิดว่าในแฮปปี้ในระดับหนึ่งครับผมแต่ว่าผมก็มีเป้าหมายระยะยาวอยู่ว่าเราอยากปล่อยอัลบั้มอยากทำผลงานมามากกว่านี้แล้วก็อยากจะได้ทัวร์อะไรอย่างเงี้ยผมไปสื่อสารผลงานของเราไปแสดงผลงานของเราให้กับคนหมู่มากขึ้นครับผมแล้วจริงๆก็มีรุ่นพี่ในสายคอมโพเซอร์นะครับพี่บาสพันธวิทย์ครับผมก็เป็นนักแต่งเพลงจริงๆเขาเป็นเบอร์ต้นๆของอุตสาหกรรมการแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ที่จีนเลยเขาก็สร้างทีมคอมโพเซอร์ที่ไทยแล้วตอนนี้เขาก็แบบมีโปรเจกต์อยู่ในมือน่าสนใจมากมายแล้วก็มีโปรเจกต์อันนึงเป็นโปรเจกต์เกมครับผมที่กำลังคุยกันอยู่ชวนผมไปทำอยู่ซึ่งอันนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันเป็นเกมต้องบอกว่าเป็นเกมที่แบบยิ่งใหญ่มหากาพย์เกมหนึ่งเป็นเกมที่แบบแล้วทำโดยเด็กอายุ17ครับผมก็คือเป็นเกมที่แบบเรียกว่าโชว์ศักยภาพของคนไทยมากๆในการสร้างเกมแบบนี้แล้วน้องเขาเพิ่งอายุ17ก็คิดว่าแบบเป็นโปรเจกต์ในอนาคตใกล้ๆนี้แต่ว่าก็จะได้ร่วมงานกันไหมจะออกมาเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันในอนาคตว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับผม
ผมจะเป็นคนที่อาจจะคิดในมุมแบบนักแต่งเพลงมากกว่านักดนตรีเราก็จะนักดนตรีเนี่ยก็คือในฐานะที่เราเป็นนักดนตรีด้วยเราก็จะเข้าใจอยู่ว่าบางทีเรามีไอเดียน่าสนใจในดนตรีเราจะทำยังไงให้มันมาเป็นเพลงมันจะเริ่มแบบนั้นแต่ว่าในกรณีพอเราเป็นนักแต่งเพลงด้วยเนี่ยผมจะเอาเรื่องตรงนั้นไว้ทีหลังผมจะคิดว่าผมคิดถึงคอนเซปต์เพลงก่อนเราอยากสื่อสารอะไรในเพลงนี้เรามีไอเดียอะไรที่มันน่าจะเอามาต่อยอดเป็นเพลงได้แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจตรงไหนที่อยากเอามาสื่อสารแล้วพอเราแต่งตรงนั้นแล้วเนี่ยเราค่อยมาคิดถึงในเชิงนักดนตรีว่ามีเทคนิคไหนที่น่าสนใจที่สามารถไปอยู่ในเพลงนี้ในบริบทของเพลงนี้ได้มันจะสลับกันนิดนึงแต่จะเป็นเรื่องนั้นครับเราจะคิดถึงสตอรี่ก่อนเสมอสตอรี่เทลลิ่งคิดถึงความเป็นมิวสิกก่อนอะไรเงี้ยคิดถึงเมโลดี้ที่เพราะหรือว่าดุดันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของเพลงนั้นๆไปก่อนที่เราจะแบบเริ่มใส่ความซับซ้อนหรือความที่มันเป็นเรื่องแบบสีสันความน่าสนใจทีหลังที่เราอยากได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับผมซิงเกิลล่าสุดเนี่ยทำกับครูนายครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยเพลงมันเป็นฟีลแบบต่อสู้เลยเราก็อยากจะได้แบบเราตั้งใจไว้อยู่แล้วแหละว่าเราอยากทำเพลงเป็นทำ MV แบบทำกับ contemporary dance อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คล้ายๆว่าเราเป็นเหมือนกับมือกีตาร์เป็นเหมือนกับทูตสวรรค์แล้วก็นักเต้นเนี่ยเขาก็จะพยายามเต้นแล้วก็หลุดพ้นจากตัวเราหลุดพ้นจากการจองจำของเราแล้วก็เป็นอิสระอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากับคอนเซปต์เพลงที่แปลว่าการปลดปล่อยจากพันธนาการแต่เขาเนี่ยพอเราใส่กีตาร์เข้าไปเนี่ยผมใส่เมโลดี้ที่มันรู้สึกว่ามีความละเอียดอ่อนก็คือเป็นเรื่องของอีกมุมนึงของตัวผมที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้พอมันใส่ตรงนี้ลงไปเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเราจะเต้นแบบตรงไปตรงมาอยากจะหลุดพ้นแบบฟีลต่อสู้กันไม่ได้แล้วเราต้องการอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเราเลยต้องการคนที่แบบมีเรื่องราวที่เขามีความลึกซึ้งมีประสบการณ์ชีวิตมาเล่าเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยได้คุณนายได้ติดต่อกับคุณนายไปเพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันอินสไปริ่งว่าเขาเป็นนักเต้นที่สร้างชื่อเสียงสร้างอาชีพเขามาจากการเต้นล้วนๆแต่วันหนึ่งเขาก็กลายเป็นเหมือนเป็นสโตรกอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นอัมพาตครึ่งตัวแล้วก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้มันก็เหมือนกับไม่สามารถใช้ความสามารถที่ตัวเองสั่งสมมาทั้งชีวิตได้เงี้ยครับผมแล้วเขาก็บำบัดด้วยแล้วก็ทั้งกับหมอแล้วก็ทั้งกับตัวเองด้วยเพราะว่ากับหมอก็อาจจะเป็นในเชิงว่าจะทั้งทำยังไงให้กลับมาขยับได้แต่สำหรับคุณนายในฐานะนักเต้นเนี่ยการกลับมาขยับมันไม่พออยู่แล้วเขาก็ต้องพยายามขยับแล้วก็ควบคุมร่างกายแบบที่เขาอยากให้ได้นี่ครับผมเขาก็เลยต้องมาทำการบ้านตรงนี้ต่อเองแต่ผมคิดว่าเขาก็สู้มากๆแล้วก็เรื่องของเขาเนี่ยมันอินสไปริ่งเราก็เลยคิดว่ามันตรงกับเพลงของเราตรงนี้พอดีที่เราอยากให้ความรู้สึกแบบปลดปล่อยแล้วก็มาเล่าเรื่องราวตรงนี้มันก็พอดีกันมากๆเลยครับผมเราก็มีการติดต่อกันคุยกันทางออนไลน์ทาง Facebook ไปก่อนแล้วคราวนี้พอมาเจอกันก็เหมือนกับเรามานั่งสัมภาษณ์กันแบบนี้นะครับตอนนั้นก็น่าจะคุยกันวันนั้นที่จริงน่าจะนานอยู่น่าจะสัก 3-4 ชั่วโมงได้ครับ คุยกันหลายเรื่องเหมือนกับคุยยาวเลยแต่ว่าก็คือทุกอย่างก็แบบโอเครู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบน่าจะดีน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะแบบเหมือนมีผลลัพธ์ที่น่าพอใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทุกอย่างก็คือเสร็จสับในวันนั้นแล้วเราก็ได้แบบแผนมาได้แอดไวซ์จากครูนายแล้วก็แบบตกลงกันเรื่องการคุยการถ่าย MV การแสดงว่าจะเป็นใน direction ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็อาจจะใช้คำว่าไม่ได้นานแต่ก็ไม่ได้สั้นเลยครับผมคือมันจะมี process บางอย่างที่อย่างเช่นการแต่งเพลงของเราเนี่ยมันค่อนข้างเสร็จแบบรวดเร็วอยู่แต่มันจะมีพวกรายละเอียดบางอย่างเช่นแบบพอเราจะอัดกีตาร์เข้าไปอะไรเงี้ยครับมันจะต้องมีบางอย่างที่ต้องมาใช้เวลาเรียบเรียงกับมันนิดนึงเช่นแบบโครงเพลงอาจจะใช้เวลาสั้นมากๆแต่รายละเอียดเพลงในจุดเล็กๆน้อยๆบางจุดเนี่ยที่เราอาจจะต้องมาตัดสินใจว่ามันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับการแต่งเพลงเหมือนเป็นกระดาษเปล่าแล้วเรามีทางที่แบบแตกออกไปได้เป็นล้านๆทางว่าเราจะไปทางไหนแล้วเราก็ต้องพยายามมาเลือกทางที่แบบมันเหมือนกับต้องมาตัดช้อยส์ออกครับว่าทางไหนที่น่าจะกระชับน่าจะดีแล้วน่าจะแบบเสริมเพลงได้ดีที่สุดเพลงนี้เหมือนที่บอกไปว่าเราตั้งใจให้มันเป็นเพลงเปิดอัลบั้มแล้วเราคิดว่าการเป็นเพลงเปิดอัลบั้มเปิดคอนเสิร์ตเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวเพลงนั้นมันต้องการเล่าเรื่องยาวขนาดไหนอะไรครับผมในมุมศิลปินซึ่งผมคิดว่าในบริบทของการเป็นเพลงเปิดมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเพลงเปิดแบบ2 นาที3 นาทีอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยให้มันอยู่ในประมาณนาทีครึ่งแล้วก็จบลงอะไรเงี้ยครับผมคุณนายเขาก็เหมือนพูดมาว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับไปเต้นแบบได้เหมือนสมัยก่อนขนาดไหนเพราะเขาก็ยังรีแฮบอยู่ก็เหมือนกับประมาณว่ามันอาจจะสู้ energy เพลงไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าผมก็เชื่อมือในคุณนายว่าแบบว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการ movement สื่อสารอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ story ของคุณนายด้วยแล้วก็เรื่องของ emotion ที่แบบ
ครูนายเป็นคนผ่านชีวิตมาจริงๆเนี่ยเขาจะถ่ายทอดได้บางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องของว่า movement แข็งแรงไม่แข็งแรงในมุมของความสละสลวยทางงานอาร์ตแต่มันมีเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของอะไรที่มันเป็นนามธรรมแล้วเราไม่ได้เห็นแต่เราสัมผัสได้เยอะอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบให้ครูนายแบบดีไซน์ตรงนี้มาแบบที่ครูนายรู้สึกไปตามฟีลได้เลยครับผมแฟนผมเนี่ยเป็นคนกำกับ MV เพลงนี้ผมก็จะบอกว่าผมอยากให้มันเป็นฟีลแบบก๊อดหน่อยอะไรเงี้ยเป็นเหมือนกับเป็นฟีลแบบเหมือนทวยเทพทูตสวรรค์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ดิเรกชันสีมันจะเป็นในทางทองขาวหรือว่าอะไรที่มันเป็นความกรีกโบราณเรเนซองส์อะไรพวกนี้ครับผมก็จะให้คอนเซปต์แค่ประมาณนี้อันนี้คือที่ผมเกี่ยวข้องแล้วที่เหลือก็คือผมก็ให้อิสระกับทีมเต็มที่เพราะผมเป็นคนที่เชื่อว่าแบบคนเราเนี่ยไม่ได้เก่งทุกอย่างแล้วก็เราเลยต้องทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วยิ่งอยากทำงานที่มันแบบยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้หรืองานที่แบบมี potential เยอะๆอะไรเงี้ยมันต้องใช้ความเก่งของหลายๆคนเราก็เลยให้อิสระทีมงานของเราในแต่ละส่วนกับเต็มที่เราก็แค่จะเหมือนกับกำกับในส่วนของคอนเซปต์ที่เราอยากได้คร่าวๆแค่นั้นเองครับก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็เหมือนเรากำลังสะสมเพลงอยู่อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะคัดเพลงแล้วก็ดูคอนเซปต์อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แต่งไปด้วยในช่วงเวลานี้ก็คิดว่าเพลงทั้งหมดคิดว่าจะมี8เพลงครับผมคิดว่า8เพลงก็คือเล่าเรื่องคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ได้พอดีแล้วก็คืออัลบั้มเนี่ยเราเป็นอัลบั้มแรกของเราในฐานะศิลปินเดี่ยวผมก็เลยอยากจะให้มันโชว์ความเกี้ยวกาดความเป็นมือกีตาร์แล้วก็ความเป็นนักแต่งเพลงของเราทั้งหมดอยู่ในอันเดียวกันแล้วก็จริงๆมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมอยากจะทำในอนาคตแต่ว่าณเวลาเนี้ยสำหรับอัลบั้มแรกโชว์ตัวตนของเราในฐานะมือกีตาร์และนักแต่งเพลงก่อนดีกว่าซึ่งตัวตนของผมก็คือเหมือนที่บอกไปแล้วก็จะเป็นความดุดันแข็งแรงอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยตั้งชื่ออัลบั้มนี้ว่า Warmonger ซึ่งแปลว่ากระหายสงครามประมาณนี้ครับผมก็เพลงแต่ละเพลงก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามมันก็จะเกี่ยวกับคอนเซปต์หลักที่พูดถึงความกระหายสงครามนั่นแหละเหมือนกับที่พี่หนุ่มพูดไปก่อนหน้านี้ว่าสงครามมันมีหลายมิติแล้วผมคิดว่าจริงๆในชีวิตของคนเราทุกคนเนี่ยเราก็ทำสงครามกับตัวเองตลอดเวลาทำสงครามกับชีวิตนะครับการบริหารชีวิตบริหารการเงินหรือการงานเราต้องตัดสินใจเหมือนที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้เนาะมันต้องตัดสินใจบางครั้งก็ต้องคนมนุษย์เราต้องเจอการตัดสินใจยากๆเรื่อยๆอยู่แล้วในจุดเปลี่ยนผ่านต่างๆในชีวิตทุกแต่ละช่วงวัยอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเหมือนกับการทำสงครามไปในตัวแล้วถ้าเกิดเราไม่สู้อย่างเงี้ยเราก็จะท้อแท้มันก็เลยเหมือนเรากำลังสู้ศึกอยู่ทุกๆวันอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเรารู้สึกถึงมันได้มากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากผลงานของผมกระทิงด้วยนะครับช่องทางติดตามก็ทาง YouTube Instagram TikTok Facebook ได้ทุกช่องทางนะครับผมแล้วก็ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเพลง Release from Restraint สามารถฟังผลงานของผมได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางที่ทุกคนฟังหรือว่าไปดู MV ใน YouTube กันได้เลยครับผม